ฟอสซิลเรขาคณิตรูปทรงรังผึ้งอันซับซ้อนที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาใต้มหาสมุทรคือความสมบูรณ์แบบทางธรรมชาติที่ดึงดูดแม้กระทั่งในสมุดบันทึกของดาวินชีมีภาพตาข่ายหกเหลี่ยมที่อาจจะเป็นหนึ่งในภาพบันทึกของร่องรอยตาข่ายปริศนาที่เก่าแก่ที่สุดซึ่งรู้จักกันในชื่อ Paleodiction ความน่าประหลาดใจคือจนถึงปัจจุบัน Paleodiction ยังคงเป็นปริศนาที่วงการบรรพชีวินวิทยานักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้สร้างสถาปัตยกรรมเหล่านี้ขึ้นมาได้เลยแม้จะพบร่องรอยนี้อยู่บนก้นสมุทรลึกหลายแห่งทั่วโลกและเมื่อยานสำรวจยุคปัจจุบันค้นพบโครงสร้างหกเหลี่ยมในสภาพสดใหม่ฟอสซิลที่เคยเชื่อว่าถูกสร้างด้วยสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วกลับยังคงถูกสร้างซ้ำอยู่ในความมืดมิดท้าทายนักวิทยาศาสตร์ให้มาไขปริศนาโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Clarity Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในปี 1976 ขณะที่นักวิทยาศาสตร์กำลังสำรวจเทือกเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติกด้วยยานสำรวจใต้ทะเลลึกพวกเขาได้ค้นพบร่องรอยประหลาดที่สลักอยู่บนพื้นผิวโคลนก้นสมุทรซึ่งดูคล้ายกับรังผึ้งที่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบอย่างผิดธรรมชาติร่องรอยเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาและชีววิทยาที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการวิทยาศาสตร์เพราะมันปรากฏอยู่ในพื้นที่ราบลึกใต้มหาสมุทรที่มีความมืดมิดสภาพแวดล้อมสุดขั้วและมีอัตราการทับถมของตะกอนที่ต่ำต้อยเพียง1 เซนติเมตรในรอบ 650 ปีซึ่งช่วยเก็บรักษาร่องรอยอันบอบบางเหล่านี้ไว้อย่างไร้ที่ติภาพถ่ายจากยานสำรวจใต้น้ำเผยให้เห็นโพรงขนาดเล็กจำนวนมากที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายใต้ชั้นตะกอนตื้นโดยบริเวณปากโพรงนูนขึ้นเป็นรูปโล่ซึ่งช่วยป้องกันกระแสน้ำร่องรอยเหล่านี้กระจายตัวอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วโลกเช่นบริเวณก้นมหาสมุทรแปซิฟิกและชายฝั่งออสเตรเลียตะวันออกโดยเฉพาะหินเนื้อละเอียดประเภทที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยเป็นโคลนอยู่บนก้นสมุทรโบราณเท่านั้นสิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้กลายเป็นปริศนาระดับโลกคือเมื่อมีการนำตัวอย่างดินโคลนจากบริเวณดังกล่าวขึ้นมาตรวจสอบกลับไม่พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอย่าง DNA หรือแม้แต่เศษซากของเซลล์เพียงเล็กน้อยเลยทำให้ผู้สร้างร่องรอยเรขาคณิตลึกลับนี้ยังคงเป็นปริศนาอันเงียบงันท่ามกลางกระแสน้ำเย็นเฉียบที่ก้นมหาสมุทรอย่างแท้จริงPaleodiction คือร่องรอยฟอสซิลแบบตาข่ายหรือรังผึ้งมันไม่ใช่ซากฟอสซิลของกระดูกหรือเปลือกหอยแต่เป็นรอยพิมพ์เขียวที่สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ทิ้งไว้บนพื้นตะกอนร่องรอยนี้มีโครงสร้างที่โดดเด่นด้วยรูปทรงหกเหลี่ยมซ้อนทับกันคล้ายตาข่ายที่ถูกสานอย่างประณีตเป็นเหตุผลที่ฟอสซิลนี้ถูกตั้งชื่อว่า Paleodiction ซึ่งมีความหมายว่าตาข่ายโบราณในทางบรรพชีวินวิทยา Paleodiction ถือเป็นฟอสซิลมีชีวิตซึ่งหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างหน้าตาแทบจะเหมือนกับบรรพบุรุษดั้งเดิมที่เคยมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์โดยแทบไม่มีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปจากเดิมเลยโดยชนิดของซากดึกดำบรรพ์มีชีวิตที่เป็นที่รู้จักกันดีที่สุดคือปลาซิลาแคนที่ถูกค้นพบเมื่อปลายปี 1938 ที่ชายฝั่งแอฟริกาตะวันออกจากเดิมที่เคยเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วตั้งแต่ยุคคริเทเชียสเดิมที Paleodiction ถูกอธิบายโดยนักวิทยาศาสตร์ว่าเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีเอกลักษณ์ไม่แน่ชัดแต่ข้อสันนิษฐานดังกล่าวกลับถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรงเมื่องานวิจัยปี 2021 พบว่าลวดลายปริศนากลับมาปรากฏบนพื้นทะเลที่ถูกรบกวนได้ภายในไม่กี่สัปดาห์แปลว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างในทะเลลึกกำลังสร้างลายนี้อยู่ในปัจจุบันการค้นพบนี้พลิกความเข้าใจใหม่ทั้งหมดว่า Paleodiction นั้นไม่เพียงแต่เป็นร่องรอยจากยุคดึกดำบรรพ์เท่านั้นแต่เป็นผลงานของสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ยังคงสร้างตาข่ายหกเหลี่ยมนี้อยู่บนพื้นมหาสมุทรจนถึงทุกวันนี้เพียงแต่ตัวผู้สร้างยังไม่เคยถูกระบุแน่ชัด
และจนถึงปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ก็ยังค้นพบพวกมันในบันทึกฟอสซิลมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้รู้ว่าร่องรอยตาข่ายโบราณปริศนาที่ก้นมหาสมุทรนี้อยู่บนโลกนี้มานานกว่า500ล้านปีแล้วและตลอดช่วงเวลาดังกล่าวพาลิโอดิกติออนสามารถรักษารูปแบบทางวิศวกรรมของตนเองไว้ได้โดยแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆตลอดวิวัฒนาการบนโลกใบนี้เลยแม้แต่น้อยคำถามสำคัญที่สุดของปริศนานี้คือผู้สร้างร่องรอยปริศนานี้คือตัวอะไรกันแน่ทฤษฎีแรกที่พยายามอธิบายต้นกำเนิดของโครงสร้างนี้คือมันอาจจะเป็นรังหรือที่ถูกสร้างขึ้นโดยสัตว์หน้าดินประเภทหนอนหรือนีมาโทดเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยพร้อมกับออกแบบให้เอื้อต่อกลศาสตร์ของไหลอย่างแยบยลแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์และอุโมงค์ลมใต้น้ำแสดงให้เห็นว่าเนินดินรูปโล่ที่อยู่เหนือปากโพรงนั้นทำหน้าที่เบี่ยงกระแสน้ำใต้ให้ไหลเลี้ยวเข้าไปในปล่องแนวตั้งและหมุนเวียนลงสู่อุโมงค์หกเหลี่ยมด้านล่างก่อให้เกิดการระบายด้วยวิธีธรรมชาติที่สามารถดึงออกซิเจนและสารอาหารเข้ามาในโครงสร้างได้อย่างต่อเนื่องระบบนี้มีประสิทธิภาพสูงมากจนสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำทั้งหมดภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าผู้สร้างร่องรอยนี้อาจกำลังทำฟาร์มแบคทีเรียโดยใช้โครงข่ายอุโมงค์เป็นกับดักกักเก็บจุลินทรีย์หรืออินทรียวัตถุเพื่อใช้เป็นแหล่งอาหารในสภาวะที่อาหารขาดแคลนอย่างรุนแรงบนพื้นก้นสมุทรอย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ยังคงเผชิญกับข้อกังขาชิ้นใหญ่นั่นคือรูปทรงหกเหลี่ยมเหล่านี้มีมุมที่แหลมคมมากจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถูกสร้างขึ้นโดยสิ่งมีชีวิตที่ขุดรูโดยเฉพาะการตัดมุมที่แม่นยำเช่นนั้นในระยะที่สม่ำเสมอเป็นเรื่องที่แทบจะทำไม่ได้แม้ร่องรอยนี้จะมีความซับซ้อนเกินกว่าความสามารถของสิ่งมีชีวิตบนผิวดินแต่มีสัตว์บางชนิดที่มีร่างกายเติบโตด้วยรูปทรงเรขาคณิตที่คล้ายคลึงกันในตัวเองอย่างฟองน้ำแก้วแนวคิดนี้เสนอว่าพาลิโอดิกติออนเป็นร่องรอยของร่างกายฟองน้ำแก้วทะเลลึกที่โดดเด่นด้วยโครงร่างค้ำจุนร่างกายที่ทำจากผลึกซิลิก้าจนเกิดเป็นโครงสร้างตาข่าย3มิติซึ่งนักวิจัยคาดว่าฟองน้ำแก้วบางสายพันธุ์อาจปรับตัวให้แบนราบไปกับพื้นตะกอนจนเกิดเป็นแม่พิมพ์รูปหกเหลี่ยมที่ประทับแน่นอยู่บนก้นมหาสมุทรอีกสมมติฐานที่มีน้ำหนักมากกว่าคือความเป็นไปได้ที่ว่ามันอาจจะเป็นผลงานของซิโนไฟโอฟอร์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ใหญ่ที่สุดที่พบในมหาสมุทรสามารถมีขนาดใหญ่ได้ถึง 10-20 เซนติเมตรและอาศัยอยู่ที่ระดับความลึกสุดขั้วตั้งแต่ 4,000 ไปจนถึงกว่า 10,000 เมตรพวกมันใช้ส่วนยื่นของเซลล์ดึงดูดเศษตะกอนและอนุภาคต่างๆรอบตัวมาประกอบกันเป็นเปลือกเพื่อหุ้มร่างกายซึ่งมีรูปร่างหลากหลายเช่นรูปพัดก้อนกลมหรือคล้ายก้อนสมองการที่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวมีขนาดมหึมาพร้อมทั้งสามารถสร้างโครงสร้างทางเรขาคณิตที่สลับซับซ้อนและยังทนทานต่อแรงกดดันมหาศาลใต้ท้องมหาสมุทรได้ถือเป็นความแปลกประหลาดทางชีววิทยาซึ่งมีแนวโน้มอย่างยิ่งว่าซิโนไฟโอฟอร์บางสายพันธุ์อาจจะแผ่ขยายเข้าไปในอุโมงค์หกเหลี่ยมที่มันสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ดูดซับสารอาหารโดยใช้ท่อภายในร่างกายเป็นเหมือนแขนขาในการปรับแต่งรูปร่างของโคลนให้คงความสมมาตรแบบหกเหลี่ยมซึ่งช่วยอธิบายได้ว่าทำไมจึงไม่พบตัวหนอนหรือสัตว์ใดๆในรอยพิมพ์นี้เพราะร่างกายของมันคือมวลวุ้นเซลล์เดียวที่ย่อยสลายไปอย่างรวดเร็วเมื่อตายลงอย่างไรก็ตามการไม่พบหลักฐานของเปลือกหรือท่อต่างๆในร่างกายรวมถึง DNA ของซิโนฟิโอฟอร์ทำให้ร่องรอยปริศนานี้อาจจะเป็นโพรงหรือฟองน้ำแก้วก็ได้เช่นกันสมมติฐานเหล่านี้จึงยังเป็นที่ถกเถียงอันดุเดือดในแวดวงนิเวศวิทยาในปัจจุบันโครงสร้างรูปทรงหกเหลี่ยมที่เรียงตัวกันอย่างสมมาตรของพาลิโอดิกติออนคือสถาปัตยกรรมทางคณิตศาสตร์ที่สร้างความประหลาดใจให้กับนักวิจัยอย่างมากในธรรมชาติรูปทรงหกเหลี่ยมคือรูปทรงที่ทรงประสิทธิภาพสูงสุดในการแบ่งพื้นที่โดยใช้ทรัพยากรน้อยที่สุดและมีความแข็งแรงทางโครงสร้างสูงสุดดังที่เราเห็นในรังผึ้งแต่การที่สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีดวงตาหรืออาจจะเป็นเพียงเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ในความมืดมิดก้นบึ้งของมหาสมุทรสามารถสร้างโครงข่ายนี้ได้อย่างแม่นยำถือเป็นเรื่องที่ท้าทายจินตนาการอย่างยิ่งการจำลองการเคลื่อนที่แสดงให้เห็นว่าผู้สร้างจะต้องมีทักษะการนำทางที่ยอดเยี่ยมและต้องทำการขุดเจาะแบบเกลียวโดยพวกมันจะต้องเลี้ยวในมุมที่ถูกต้องเสมอโดยไม่มีการขุดอุโมงค์ทับซ้อนกัน
รอยต่อของมุมแต่ละมุมในเครือข่ายของพาลิโอดิกทิออนมักจะแหลมคมบ่งบอกถึงความแม่นยำขั้นสูงนอกจากนี้ความสูงของเนินรูปโล่ที่วัดได้ประมาณ4มิลลิเมตรในตัวอย่างปัจจุบันยังสอดคล้องกับค่าการจำลองทางประวัติศาสตร์ของไหลที่เหมาะสมที่สุดซึ่งช่วยสร้างจุดสมดุลระหว่างอัตราการไหลเวียนของน้ำและเสถียรภาพทางกายภาพเพื่อป้องกันการถูกทำลายจากกระแสน้ำความสมมาตรนี้จึงเป็นผลลัพธ์ของวิศวกรรมทางชีววิทยาขั้นสูงสุดที่ยังคงเป็นปริศนาว่ากลไกทางสติปัญญาหรือสัญชาตญาณใดที่ขับเคลื่อนความแม่นยำระดับนี้ได้ในมุมมองของนักบรรพชีวินวิทยาพาลิโอดิกทิออนคือบทพิสูจน์แห่งการหยุดนิ่งทางวิวัฒนาการที่ขัดแย้งกับสัจธรรมของการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาอย่างสิ้นเชิงตลอดระยะเวลากว่า500ล้านปีโลกได้ผ่านเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่ถึง5ครั้งทวีปต่างๆเคลื่อนตัวแยกออกจากกันองค์ประกอบทางเคมีของน้ำทะเลเปลี่ยนแปลงไปและอุณหภูมิของโลกเหวี่ยงจากจุดเยือกแข็งไปสู่ความร้อนระอุแต่สถาปัตยกรรมหกเหลี่ยมนี้กลับไม่เคยเปลี่ยนแปลงพิมพ์เขียวของมันเลยแม้แต่น้อยหลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์บ่งชี้ว่าในช่วงต้นยุคแคมเบรียนสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้เคยอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำตื้นและแนวชายฝั่งก่อนที่จะค่อยๆอพยพลึกลงไปยังก้นมหาสมุทรเพื่อแสวงหาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมการอยู่รอดอันยาวนานนี้ตั้งคำถามที่ลึกซึ้งต่อทฤษฎีวิวัฒนาการว่าเพราะเหตุใดโครงสร้างและวิถีชีวิตดั้งเดิมนี้จึงสามารถต้านทานบททดสอบแห่งการเวลาได้ยาวนานกว่าไดโนเสาร์ไทโลไบต์หรือสัตว์สายพันธุ์อื่นๆส่วนใหญ่บนโลกพาลิโอดิกทิออนเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตปริศนาที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความเรียบง่ายและการหลบซ่อนตัวอยู่ในสภาวะแวดล้อมสุดขั้วอาจเป็นกลยุทธ์แห่งการเอาตัวรอดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ดวงนี้โดยที่เราอาจไม่มีวันรู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนและคือสิ่งมีชีวิตชนิดใดกันแน่